กุนคแมร์นั้นกำลังจะทำให้เขมรกับลาวหายไปจากอาเซียนอย่างถาวรการตัดกีฬาสากลออกไปเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะมีคำสั่งจากเบื้องบนของผู้มีอำนาจของเขมรซึ่งห้ามนักกีฬาไทยเข้าร่วมการแข่งขันหลายประเภทจากสาเหตุข้อเดียวก็คือกีฬาชนิดนั้นไทยเราจะได้เหรียญทองอย่างแน่นอนมหกรรมกีฬาซีเกมมีเป้าหมายร่วมกันก็คือความสามัคคีกันของกลุ่มประเทศอาเซียนที่มีเป้าหมายผนึกกำลังกันปกป้องการขยายของทุนอำนาจจากสหรัฐอเมริกา EU และประเทศมหาอำนาจของเอเชียแต่เขมรกับลาวกลับไม่คิดเช่นนั้นแต่กลับมองว่ากีฬาหรือสิ่งต่างๆก็คือการปลูกฝังให้คนในชาติเกลียดชังชาวสยามไม่ว่าในอดีตจนมาถึงปัจจุบันสองประเทศนี้ไม่เคยจะเอาชนะชาวสยามสักเรื่องได้เลยประเด็นมันก็มีอยู่ว่าการที่สมาคมมวยลาวออกหนังสือรับรองกุนคแมร์และพร้อมที่จะส่งนักกีฬาไปแข่งขันในเขมรย่อมมีนัยยะที่สำคัญอย่างยิ่งในช่วงสภาวะของผู้นำเขมรกำลังดำเนินการใช้กีฬาเพื่อสร้างความขัดแย้งขึ้นมานั้นเป้าหมายก็คือการตัดสยามประเทศออกจากกลุ่มการค้าจีนและสองประเทศนี้ก็หลงมโนกันว่าวันหนึ่งเราจะทำให้สยามพ่ายแพ้ต่อพวกเขาให้ได้สรุปก็คือสมองของผู้นำสองประเทศมีอยู่เท่านี้เองและมันก็มองออกอย่างง่ายดายว่าถ้าเบื้องบนของลาวไม่เปิดไฟเขียวให้มีหรือสมาคมมวยเล็กๆของลาวจะห้าวได้ขนาดนี้และยอมลงทุนแลกให้นักมวยลาวต้องอดอยากปากแห้งกันต่อไปและลาวก็ไม่ได้สนใจเหรียญกีฬาโอลิมปิกสากลแต่อย่างใดแต่เป้าหมายของผู้นำลาวกับเขมรซึ่งมองไกลไปถึงการรวมชาติผนึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจีนในอนาคตและตั้งความหวังเอาไว้สูงว่าจีนจะสร้างประเทศลาวกับเขมรให้เจริญรุ่งเรืองกว่าชาวสยามได้และดูเหมือนว่ามาเกมนี้ประเทศอาเซียนหลายประเทศก็เริ่มมองเกมของเขมรกับลาวออกแล้วและล่าสุดเวียดนามเตรียมประกาศว่าจะไม่ส่งนักกีฬามาแข่งขันในกีฬากุนคแมร์และคาดว่าจะมีเมียนมามาเลเซียอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ก็จะไม่ยอมส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันด้วยเช่นกันเขมรกับลาวนั้นไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์อะไรเลยสักอย่างว่ากลุ่มประเทศอาเซียนที่สำคัญหลายประเทศไล่ลงมาตั้งแต่สิงคโปร์เวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียบรูไนและมาเลเซียล้วนเป็นกลุ่มประเทศที่มีความขัดแย้งที่รุนแรงกับจีนในเขตเส้นทางเดินเรือในมหาสมุทรแปซิฟิกรวมทั้งหมู่เกาะพิพาทที่รุนแรงกับฟิลิปปินส์และเวียดนามคำถามก็คือแล้วจีนจะสามารถขยายอิทธิพลแบบเต็มสูบลงมาในกลุ่มประเทศอาเซียนได้อย่างไรคงมีแต่ลิงข้างผู้นำลาวกับเขมรเท่านั้นที่นึกกันไม่ออกจีนเข้ามาพัฒนาลาวเป็นชาติแล้วทั้งลงทุนต่างๆให้มากมายแต่คนลาวนั้นก็ยังยากจนเพิ่มหนักขึ้นไปเรื่อยๆพลังงานน้ำมันหมดจีนก็ช่วยไม่ได้โควิดระบาดจีนก็เงียบแถมรัฐบาลลาวก็ยังเป็นหนี้ท่วมหัวอยู่ในตอนนี้แถมยังเสียเมืองบ่อเต็นของหลวงน้ำทาให้กลายเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษของจีนมีทั้งบ่อนคาสิโนและการค้าขายด้วยเงินสกุลหยวนที่คนลาวเจ้าของประเทศเข้าถึงไม่ได้ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคำตอบก็คือจีนไม่ได้สนใจการมาลงทุนเรื่องเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมหนักกับประเทศพวกนี้จึงทำให้โรงงานจีนมีน้อยมากที่ไม่สามารถสร้างงานให้กับคนลาวได้แต่เป้าหมายของจีนก็คือเมืองเกษตรกรรมขนาดใหญ่ซึ่งประเทศลาวนั้นไม่สามารถตอบโจทย์ให้จีนได้เพราะลาวมีพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นที่ราบสูงและก็ไม่ได้แตกต่างไปจากประเทศเขมรเลยแม้จะเป็นที่ราบอยู่มากแต่ใต้พื้นดินนั้นกลับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยระเบิดและทุ่นระเบิดอยู่มากมายมหาศาลและจีนคาดว่าต้องใช้เวลาเป็น100 ปีจึงจะกู้ระเบิดในประเทศเขมรได้หมดนั่นคือปัญหาที่ทำให้สีจิ้นผิงปวดหัวหนักมากสองประเทศนี้จึงมีค่าในสายตาจีนก็แค่เป็นประเทศทางผ่านการส่งสินค้าจีนมายังภูมิภาคเอเชียอาคเนย์เท่านั้นไม่เหมาะกับการลงทุนสักอย่างมีแต่ขาดทุนหนักหากคิดจะสร้างสองประเทศนี้ขึ้นมาเป็นเมืองใหม่
แข่งกับสยามประเทศก็คงสู้ไม่ได้แน่เป้าหมายจริงๆของจีนนั้นจึงมีเพียงประเทศไทยเท่านั้นที่จีนอยากได้มากที่สุดในตอนนี้ที่มีความพร้อมทุกอย่างสามารถเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญของจีนได้และสามารถจะแผ่ขยายอิทธิพลไปทั่วทวีปเอเชียได้อย่างง่ายดายและพร้อมที่จะทำให้ไทยเป็นเมืองเกษตรกรรมขนาดใหญ่ของจีนแต่เพราะคนไทยนั้นมีเลือดรักชาติที่สูงมากแม้จะมีปัญหาทางการเมืองภายในอยู่ตลอดแต่ทุกรัฐบาลที่ผ่านมาผู้นำไทยไม่เคยหลงเล่ห์กลของจีนสักเรื่องโดยเฉพาะรถไฟเชื่อมจีนรัฐบาลไทยก็เอาเอกชนทำเองแม้จีนเสนอเงินกู้มหาศาลให้กับรัฐบาลไทยเพื่อเร่งให้รีบทำโครงการให้เสร็จเร็วๆมาโดยตลอดแต่ไทยนั้นก็ไม่ได้สนใจและไม่คิดจะกู้เงินจีนมาทำให้เสียดอกเบี้ยมหาโหดแถมบวกลบคูณหารแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ต่อคนในชาติสักอย่างไม่อยากเอาคนในชาติมาเป็นตัวประกันเงินกู้ของจีนนั่นเองและเชื่อว่าอีกไม่นานนักแรงกดดันต่างๆจากประเทศอาเซียนจะถาโถมมาสู่เขมรจากมหกรรมกีฬาสู่ความขัดแย้งและแผนอัปยศของเขมรกับลาวที่กระทำต่อประเทศไทยที่เป็นหนึ่งในสมาชิกอาเซียนและจะย้อนกลับไปทำร้ายประเทศเขมรกับลาวอย่างเจ็บปวดแสนสาหัสและแม้แต่ในขณะนี้แค่เพียงเริ่มต้นความขัดแย้งนี้ก็มีกลุ่มนักธุรกิจเจ้าของธุรกิจผู้รับเหมาชาวไทยได้ประกาศเลิกจ้างแรงงานลาวกับเขมรไปหลายที่แล้วทั้งที่คนพวกนี้ไม่มีความผิดอะไรเลยแต่ความผิดมันเกิดจากผู้นำของพวกเขาเองที่ปลูกฝังความคิดให้คนในชาติของตนเองให้เกลียดชังชาวสยามอย่างมีอคติส่วนตัวทั้งที่ในปัจจุบันคนไทยก็ไม่เคยคิดร้ายต่อคนทั้งสองประเทศนี้เลยลาวกับเขมรอาจไม่เคยสัมผัสถึงนิสัยสันดานแท้ของคนสยามนั่นก็คือรักสงบแต่ถึงรบก็ไม่เคยขาดความหมายก็คือเราเป็นชนชาติที่รักสงบมีมิตรไมตรีต่อทุกชาติแต่ถ้าได้โมโหหรือโกรธแค้นขึ้นมาเมื่อใดทุกคนก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาจับอาวุธเข็นฆ่าศัตรูทุกคนยังไม่สายเกินไปที่ผู้นำลาวจะเปลี่ยนใจควรจะปล่อยให้เขมรโดดเดี่ยวดายให้ฝังจมอยู่ในอดีตจอมปลอมของพวกเขาต่อไปเถอะขอขอบคุณบทความอาจารย์เดชานฤนาถ